สวัสดีครับ อยู่กับช่างเต้นช่างนัดนะครับนี่ครับอันนี้เบอร์ช่างเต้นช่างนัดนะครับเราจะมารีวิวกล่องจับเสียงสูงต่ำนะครับนี่ลูกที่เราต้องใช้เขย่านะครับลูกธรรมดาเลยครับจานก็จานธรรมดาครับจานนะครับจานธรรมดาครับไม่มีอะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมฝากกล่องไว้ที่ช่างนัดแล้วกันครับเดี๋ยวผมตั้งหน้าไลน์เลยนะครับกล่องก็คือสั่นสั้นๆนี่คือต่ำนะครับถ้ายาวนี่คือสูงนะครับมาลองดูกันเลยครับสั่นกี่ทีนะครับอันนี้สั่น2 ทีนะครับ สั่น2 ทีนะโอเคครับมาดูกันครับสั่น2 ทีนะครับโอเคนะครับ2 ทีต่ำนะครับเต็มนะครับ เต็มนะ อันนี้เต็มนะ สั่น2 ทีนะครับสั่น2 ทีอีกแล้วนะครับ สั่น2 ทีอีกแล้วนะครับมาลองดูกันเลยครับต่ำนะครับต่ำนะครับดูนะครับ 4 2 เดี่ยวนะครับอันนี้สั่นทีเดียวนะครับ สั่นทีเดียวนะครับสัญญาวใช่ไหมครับใช่ครับ สั่นยาวครับ สั่นทีเดียวนะครับโอเคครับ4 4 4 5 5ครับโอเคครับสูงนะครับสูงนะครับทีเดียวนี่คือยาวสูงนะครับสั่นกี่ทีครับสั่น2 ทีครับผม เปิดดูเลยครับ2 ทีนี้ต่ำนะครับเรามาดูว่ามันจะต่ำไหมครับโอเคยังต่ำนะครับครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบรีวิวแค่นี้นะครับนี่คือเบอร์ผมนะครับฝากผลงานเลยนะครับเบอร์ช่างเต้นช่างนัดนะครับฝากผลงานด้วยนะครับเบอร์ผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม